อยากจะให้คนไทยและคนลาวได้ฟังในสภาของลาวนั้นไม่ใช่ไม่มีตัวแทนของประชาชนออกมาพูดเตือนสติประธานสปป.ลาวที่ผูกขาดในการปกครองประเทศลาวมาอย่างยาวนานได้วางแผนและร่วมมือกับนักวิชาการลาวกุเรื่องขึ้นมาเองและสร้างตำราเรียนหลอกคนในชาติตนเองมายาวนานและโยนความผิดให้กับประเทศไทยโดยการสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเมื่อพวกพ้องรัฐบาลของตนเองนั้นบริหารล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในสภาของลาวดร.คำเผยปานมาลัยทองได้ออกมาพูดเตือนสติประธานลาวจับใจความเป็นในว่าเรายังจะสร้างเรื่องโกหกให้กับคนในชาติของเราอีกนานแค่ไหนเราจะปลูกฝังลัทธิจอมปลอมให้กับคนในชาติไปอีกนานแค่ไหนสิ่งที่รัฐบาลพูดกรอกหูประชาชนทุกวันนี้มันคือความจริงหรือสร้างเรื่องโกหกขึ้นมากันแน่การปลูกฝังแนวคิดให้คนในชาติตัวเองเกลียดชังผู้อื่นโดยไม่มีการสืบค้นหาความจริงและแต่ใช้อำนาจบีบบังคับให้ผู้อื่นต้องเชื่อและถ้าไม่เชื่อก็จะมีการทำร้ายคนอื่นเพื่อบีบบังคับให้เชื่อตามความเชื่อของตนถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปคนลาวรุ่นใหม่ที่เกิดมาก็ต้องถูกปลูกฝังให้มีความเชื่อที่เกลียดชังคนอื่นโดยไม่ต้องมีการสืบค้นหาความจริงแบบนี้มันจะถูกต้องไหมและจะขอเสริมให้อีกว่าการปกครองใดๆที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงและการคงอยู่ของอำนาจพวกพ้องของตนเองให้มีอำนาจให้ยืนยาวได้นั้นสิ่งแรกที่พวกเขาจะต้องรีบทำนั่นก็คือ 1. การทำให้ประชาชนโง่เพื่อที่จะได้ปกครองได้ง่ายๆ 2. สร้างภาพและสร้างเรื่องเท็จมาหลอกประชาชนให้เกิดความกลัวและให้ศรัทธาผู้นำแบบไม่มีเหตุผล2 สิ่งนี้คือหลักนโยบายสำคัญพื้นฐานของลัทธิคอมมิวนิสต์ทุกประเทศที่สามารถคงอำนาจของพวกพ้องของตนเองไปได้ยาวนานหากปล่อยให้ประชาชนหูตาสว่างและมีความคิดที่ฉลาดขึ้นเมื่อไหร่อำนาจเหล่านี้ก็จะหายหมดสิ้นไปในทันทีจึงไม่ต้องแปลกใจไปกับเหตุการณ์ที่ผู้นำลาวและเขมรที่จำเป็นต้องพยายามสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อทำลายแผ่นดินสยามมาตลอดเพื่อใช้เป็นข้ออ้างและสร้างเรื่องเท็จให้อำนาจของพวกตนยังคงดำรงอยู่ต่อไปได้ต่อสถานการณ์ปัจจุบันดังนี้ 1. คนลาวหลายคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเริ่มฉลาดขึ้นมีความคิดมากขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและได้เปิดหูเปิดตาและพวกเขาก็ได้เริ่มสัมผัสกับความเป็นอิสระที่แท้จริงและเห็นความเจริญรุ่งเรืองในระบอบประชาธิปไตยที่จับต้องได้จริง 2. คนลาวที่เข้ามาเรียนในเมืองไทยนั้นมีจำนวนมากเพิ่มขึ้นและได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความจริงที่ถูกต้องจากหลักฐานต่างๆที่มีในบันทึกอยู่จริงทำให้เกิดสติปัญญาและมีแนวความคิดสมัยใหม่และเริ่มตระหนักรู้ถึงการปลูกฝังกันมาอย่างผิดๆในตอนเด็กที่ตนเองได้เรียนที่ประเทศลาว 3. คนลาวเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นได้เห็นความเจริญทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ทันสมัยและเริ่มนำมาเปรียบเทียบกับความล้มเหลวและล้าสมัยของการบริหารประเทศของผู้นำของตนเอง 4. คนลาวที่มาอาศัยในประเทศไทยได้มองเห็นความแตกต่างในทุกด้านกับประเทศตนเองได้มองเห็นโอกาสที่สร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้ในขณะเดียวกันเมื่อพวกเขากลับมาประเทศลาวนั่นคือความสิ้นหวังในทุกๆอย่างใน4ประเด็นนี้ล้วนได้รับความสั่นคลอนต่อระบบผูกขาดทางการปกครองต่อประชาชนลาวของผู้นำลาวทั้งสิ้นดังนั้นการสร้างกระแสความเกลียดชังชาวสยามมาอย่างยาวนานให้กับประชาชนชาวลาวการพูดเรื่องเท็จของรัฐบาลลาวจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งของผู้นำลาวและการที่ภาคธุรกิจของไทยขับไล่แรงงานลาวกลับประเทศลาวให้มากขึ้นเท่าไหร่ย่อมส่งผลดีต่อสภาวะผู้นำของลาวและรัฐบาลลาวเพื่อให้ง่ายต่อการปกครองคนลาวและผู้นำลาวก็ยังได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นจากการที่แรงงานของลาวนั้นถูกส่งกลับบ้านและพวกเขาก็พร้อมจะสร้างเรื่องเท็จต่อประชาชนว่าคนสยามนั้นชอบเอาเปรียบคนลาวมองคนลาวต่ำต้อยติดดินและไม่มีวันที่จะมีความจริงใจต่อคนลาวจะเห็นได้ง่ายๆว่าปัจจุบันนี้เหตุใดผู้นำลาวและรัฐบาลของลาวจึงต้องพยายามส่งเสริมคนลาวให้ไปศึกษาต่อในประเทศเวียดนามเป็นจำนวนมาก
แม้จะมีอุปสรรคในเรื่องภาษาและสุ่มเสี่ยงที่จะจบมาแล้วจะไม่มีงานทำก็ตามและไม่เคยคิดจะส่งเสริมให้คนลาวมาศึกษาในประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย 1. การออกมาพูดมั่วๆของนักวิชาการลาวที่อุปโลกแต่งตั้งมาจากรัฐบาลลาวถึงการเรียกร้องดินแดนอีสานว่าเคยเป็นของลาวและภาคกลางของไทยทั้งหมดจรดภาคตะวันออกนั้นเคยเป็นของเขมรก็ล้วนแล้วแต่เป็นความจงใจสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อสร้างความเชื่อต่อคนลาวว่าที่ประเทศลาวนั้นไม่เจริญเพราะถูกชาวสยามมาปล้นเอาดินแดนไปทั้งที่ความเป็นจริงแล้วที่ประเทศลาวไม่เจริญรุ่งเรืองสักครั้งนั้นล้วนเกิดมาจากการผูกขาดอำนาจของผู้นำของลาวและพวกพ้องที่ไม่มีสติปัญญาและไร้ความสามารถที่จะนำพาประเทศลาวให้เจริญรุ่งเรืองได้ 2. การสร้างเรื่องเท็จต่อประชาชนของตนเองว่าสยามมาปล้นเอาพระแก้วมรกตของลาวไปและรับปากว่าจะนำมาคืนลาวแต่สยามไม่เคยนำพระแก้วมรกตมาคืนสักทีจึงเป็นสาเหตุทำให้แผ่นดินลาวพบแต่ความยากจนทุกข์ยากและลำบากไม่เจริญรุ่งเรืองสักทีแต่แท้ที่จริงแล้วลาวไม่เจริญรุ่งเรืองมาเป็นชาติแล้วก็ล้วนเกิดมาจากการผูกขาดอำนาจของผู้นำลาวเองการคอร์รัปชันกันอย่างต่อเนื่องหนักหน่วงต่อแผ่นดินลาวการสร้างเขื่อนทำลายป่าไม้จำนวนมหาศาลเพื่อนำมาขายและเป็นหนี้จีนจนหมดปัญญาที่จะใช้หนี้ได้การโกหกและแอบตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวนจำนวนมากจนทำให้แผ่นดินของลาวนั้นกลายเป็นแผ่นดินที่แห้งแล้งประชาชนทุกข์ยากลำบากกันทั่วประเทศความจริงของพระแก้วมรกตที่คนไทยและคนลาวควรจะต้องรับรู้ความจริงเอาไว้ว่าพระแก้วมรกตจริงๆนั้นมาจากไหนและควรศึกษาให้เข้าใจจากบันทึกจดหมายของอาณาจักรสุโขทัยด้วยและคนลาวไม่ควรปล่อยให้ผู้นำตนเองนักวิชาการของตนเองมาสร้างเรื่องเท็จจากปากที่พูดกันขึ้นมาลอยๆและมั่วและไม่มีหลักฐานมาอ้างอิงสักอย่างเพราะพวกเขาคิดว่าคนในชาติของตนเองนั้นโง่เขลาหลอกง่ายและสุดท้ายก็เสียมให้คนลาวเกลียดชังคนไทยเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองในการครอบครองอำนาจให้นานที่สุดต่อไปในรัชสมัยนั้นในประวัติศาสตร์ใครๆเขาก็รู้ว่าอาณาจักรสุโขทัยของพ่อขุนรามคำแหงนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนและมีอำนาจการปกครองที่เจริญรุ่งเรืองและยาวนานมากกว่าในยุคของอาณาจักรสุริยวรมันเสียอีกหลังจากอาณาจักรขอมล่มสลายลงจากการแผ่อำนาจการปกครองลงมาของอาณาจักรสุโขทัยว่ากันว่าในยุคสมัยนั้นอาณาจักรสุโขทัยได้แผ่ขยายอำนาจการปกครองกินพื้นที่ประเทศไทยประเทศลาวประเทศเขมรและประเทศเวียดนามทั้งหมดไปจรดแผ่นดินเขตประเทศจีนในหลายพื้นที่และนิสัยของพระองค์ใครๆก็รู้ว่าเมื่อทรงทำศึกชนะแล้วก็มักจะยกให้กษัตริย์และผู้ครองนครนั้นขึ้นปกครองแผ่นดินกันเองแต่ให้ยกแผ่นดินนั้นเป็นประเทศราชขึ้นตรงต่ออาณาจักรสุโขทัยทั้งหมดและในประวัติศาสตร์ของไทยยังได้บันทึกเอาไว้ว่าอาณาจักรสุโขทัยในราชวงศ์พระร่วงนั้นยังเป็นผู้สร้างอาณาจักรกรุงอโยธยาขึ้นมาแล้วเป็นประถมกษัตริย์องค์แรกที่เข้ามาปกครองกรุงอโยธยารวมไปถึงการปกครองทั้งอาณาจักรขอมศรีโคตบูรณ์พุกามล้านนาล้านช้างสุวรรณภูมิมอญแต่ก็ไม่พบการบันทึกว่ามีอาณาจักรเขมรในประวัติศาสตร์จึงคิดว่าชาวเขมรนั้นเพิ่งเกิดขึ้นมาตอนหลังยุคอาณาจักรชัยวรมันล่มสลายลงและคาดว่าเขมรน่าจะเป็นชนชาติแรงงานหรือชั้นทาสที่มีหน้าที่ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ส่งเป็นเสบียงให้กับผู้ปกครองแผ่นดินนั้นๆเล่ามาถึงประวัติศาสตร์ตอนนี้คนลาวก็ยังมีชาติตระกูลที่ดีกว่าเขมรเยอะมากในตอนหนึ่งของบันทึกใบลานพระร่วงได้มีคำสั่งจากผู้ปกครองอาณาจักรสุโขทัยได้ให้พระเจ้าไสยเชษฐาธิราชเจ้าผู้ปกครองอาณาจักรล้านช้างหรือแผ่นดินลาวทั้งหมดในปัจจุบันให้ขึ้นไปปกครองอาณาจักรล้านนาทางตอนเหนือในบันทึกใบลานพระร่วงบางช่วงเจ้าอาณาจักรสุโขทัยยังเคยเป็นเจ้าผู้ครองนครล้านช้างขึ้นไปปกครองกรุงอโยธยาก็มีชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลของอาณาจักรสุโขทัยในยุคนั้นมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากมายาวนานเป็นหลายพันปีเมื่อพระเจ้าไสยเชษฐาไปปกครองอาณาจักรล้านนาทางตอนเหนือก็มีข่าวสะพัดว่ามีการพบเห็นพระพุทธรูป
ที่แกะสลักจากหยกสีเขียวบริสุทธิ์ที่งดงามมากที่เมืองเชียงรายประชาชนจึงได้นำขึ้นถวายเป็นพระประจำคู่บ้านคู่เมืองของชาวล้านนาที่เมืองเชียงใหม่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและพราหมณ์ให้ตั้งชื่อว่าพระแก้วมรกตเมื่อพระไสยเชษฐาไปปกครองอาณาจักรล้านนาทางตอนเหนือจนครบกำหนดพระองค์จึงทรงขอกลับมาปกครองล้านช้างเหมือนเดิมเพราะทรงคิดถึงเมืองที่พระองค์ทรงเคยอาศัยอยู่มานานทางสุโขทัยจึงอนุญาตให้พระองค์ทรงกลับมาปกครองล้านช้างเหมือนแต่เก่าก่อนตอนนั้นพระองค์มีอายุมากแล้วก่อนกลับพระองค์จึงทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับไปที่อาณาจักรล้านช้างด้วยเพื่อให้ระลึกถึงผู้คนในอาณาจักรล้านนาที่พระองค์ก็ทรงผูกพันอย่างมากด้วยเช่นกันในบันทึกใบลานพระร่วงพระไสยเชษฐาได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปไว้ที่แขวงเมืองจำปาสักและมีบันทึกว่ามีการเคลื่อนย้ายลงมาที่หลวงพระบางไม่ได้อัญเชิญไว้ที่เวียงจันทร์ตามที่ผู้นำลาวและนักวิชาการลาวเชื่อจากปากของผู้คนเก่าแก่ที่เล่ามาและในยุคสยามประเทศต้นราชวงศ์รัตนโกสินทร์ในยุครัชกาลที่1บางก็บอกว่าในรัชสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ไปอัญเชิญพระแก้วมรกตในแขวงนครจำปาสักลงมาไว้ที่กรุงธนบุรีและย้ายมาอยู่กรุงเทพมหานครในปัจจุบันคนสยามประเทศหรือคนไทยในปัจจุบันจึงมีเลือดเนื้อเชื้อไขมาจากอาณาจักรสุโขทัยที่เคยยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองมาก่อนและได้มีการนำเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ของผู้ปกครองดินแดนต่างๆมารวมเป็นปึกแผ่นเป็นประเทศเอาไว้ในปัจจุบันและมีการแย่งชิงอำนาจกันของประถมกษัตริย์กันเองในแต่ราชวงศ์ในขณะที่อาณาจักรภูกามโคตบูรณ์ล้านนาล้านช้างสุวรรณภูมิก็ต่างล้วนแย่งชิงอำนาจกันเองเมื่ออาณาจักรสุโขทัยได้ล่มสลายลงไปและในสมัยนั้นทุกอาณาจักรก็ล้วนอยู่ใต้การปกครองอาณาจักรสุโขทัยด้วยกันทั้งสิ้นผู้ชนะก็ได้รวมผู้คนเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ต่างๆขึ้นมาเป็นประเทศและเป็นแบบนี้กันหมดในทั่วโลกและทุกคนก็ล้วนรักประเทศของตนเองที่ได้รวมกันขึ้นมาเป็นปึกแผ่นและสร้างความเจริญไปด้วยกันเห็นจะมีแต่ผู้นำลาวและนักวิชาการลาวเท่านั้นที่เลือกเชื่อและปลูกฝังความเชื่อที่ผิดๆให้กับคนในชาติของตนเองพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์ความจริงและเลือกเอาประวัติศาสตร์บางตอนขึ้นมาสร้างความเชื่อให้คนในชาติของตนเกลียดชังชาวสยามเพื่อหวังประโยชน์ทางการเมืองการปกครองของพวกพ้องของตนเองเท่านั้นโดยไม่กล้าพูดความจริงว่าพวกพ้องของตนเองต่างหากที่เป็นคนลงมือสังหารพระเจ้าแผ่นดินลาวด้วยน้ำมือของตนเองแถมยังบังคับพระองค์ให้ไปเป็นทาสทรมานอยู่ในเมืองเวียงจันทร์แม้ว่าพระองค์จะทรงขอร้องให้พระองค์ได้เสด็จสวรรคตที่หลวงพระบางก็ไม่เป็นผลคนลาวควรรู้เรื่องจริงอีกเรื่องซึ่งหาอ่านได้ในประวัติศาสตร์ที่ไม่นานมานี้เองว่าเหตุใดในสงครามกบฏพระเจ้าอนุวงศ์นั้นหัวเมืองหลวงพระบางของลาวจึงไม่ยอมเข้าร่วมทำการกบฏกับพระเจ้าอนุวงศ์ด้วยทั้งที่เป็นคนลาวเหมือนกันทำไมถึงคิดแตกต่างกันไม่ยอมร่วมมือกับพระเจ้าอนุวงศ์ในกบฏพระเจ้าอนุวงศ์นั้นยังได้สร้างวีรสตรีขึ้นมา2 คนนั่นก็คือท้าวสุรนารีหรือย่าโมกับท้าวมุกที่เมืองนครราชสีมานั่นย่อมชี้ให้เห็นว่าความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและความเป็นเลือดไทยนั้นมันเข้มข้นขนาดไหนและคนลาวควรไปศึกษากันให้ดีว่าเหตุใดนักท่องเที่ยวไทยจึงได้เลือกไปเที่ยวหลวงพระบางกันมากเพราะพวกเขาล้วนระลึกถึงเชื้อชาติเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษผู้ปกครองเมืองหลวงพระบางและประชาชนของหลวงพระบางที่ครั้งหนึ่งคนในดินแดนนี้เขาเชื่อกันว่าเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากคนสยามประเทศและผูกพันรักใคร่สามัคคีและหวังเอาไว้ว่าจะเป็นปึกแผ่นรวมกันในสักวันหนึ่งให้ได้นี่คือประวัติศาสตร์บางตอนที่คนไทยและคนลาวควรจะได้ฟังความจริงมากกว่าที่จะไปฝังความเชื่อที่ผิดเพื่อการคงอำนาจเอาไว้ของผู้นำลาวและนักวิชาการของลาวที่พยายามเสี่ยมและให้ร้ายสยามประเทศมาโดยตลอดขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ